ความพิเศษของถังตัวนี้ก็คือว่าความกว้างของมันมีระยะความกว้างแค่จุดสำคัญในเรื่องของการต่อท่อตรงนี้ก็จะมี2ส่วนหลักๆก็คือสวัสดีครับผมสีเมืองชาแนลครับทุกความสำเร็จเริ่มต้นที่ก้าวแรกเสมอครับเรายังอยู่ในเพลย์ลิสต์ของมือใหม่หัดสร้างในเรื่องของการสร้างบ้านสไตล์นอร์ดิกด้วยตัวเองของผมอยู่นะครับซึ่งก็ใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการสร้างบ้านสไตล์นอร์ดิกด้วยตัวเองของผมโดยในตอนที่แล้วผมได้นำเสนอในเรื่องราวของการทำห้องน้ำแล้วก็การติดสุขภัณฑ์ไปแล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถกลับไปชมคลิปย้อนหลังก่อนหน้านี้ได้สำหรับในคลิปนี้ครับเราก็ได้เดินทางมาถึงตอนที่14แล้วครับก็จะเป็นในเรื่องราวของการติดตั้งถังแทรกห้องน้ำซึ่งผลจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองดูพร้อมกันในคลิปนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามต่อเนื่องเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไปดูเลยครับครับตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่วางถังแซกของผมนะครับซึ่งก็จะวางไว้หลังห้องน้ำนะครับที่ผมทำการก่อเสร็จแล้วนะครับซึ่งที่ผมวางแผนไว้คือจะใช้ถัง800ลิตรหรือไม่ก็ 1,000 ลิตรนะครับเดี๋ยวไปหาซื้อดูก่อนเดี๋ยวก็มาทำเดี๋ยวดูอีกทีนึงนะครับครับอันนี้ก็จะเป็นถังบำบัดหรือถังแซกของผมครับที่ได้มีการซื้อมาซึ่งก่อนหน้านี้ผมเคยอธิบายไปว่าผมต้องการความจุที่800หรือ 1,000 ลิตรนะครับแต่ปรากฏว่าพอมาดูพื้นที่จริงๆของผมเนี่ยมันมีความกว้างค่อนข้างแคบอยู่ที่แค่ 1.5 เมตรเท่านั้นนะครับดังนั้นผมก็เลยต้องเปลี่ยนแผนมาใช้ถังตัวยี่ห้อดอทตัวนี้ครับซึ่งจะมีขนาดแค่600ลิตรซึ่งก็คงคิดว่าจะเพียงพอกับห้องน้ำ2ห้องของผมก็คือชั้นล่างแล้วก็ชั้นบนนะครับซึ่งความพิเศษของถังตัวนี้ก็คือว่าความกว้างของมันมีระยะความกว้างแค่1เมตรเท่านั้นนะครับซึ่งก็คงจะพอดีกับพื้นที่แคบๆของผมแล้วก็อีกประเด็นนึงก็คือว่าถังตัวนี้มีระบบกันงูด้วยครับซึ่งผมก็ค่อนข้างมีความกังวลในเรื่องนี้ก็เลยเลือกใช้ในส่วนของถังยี่ห้อนี้นะครับซึ่งขนาดความสูงจากพื้นจนถึงตัวท่ออินหรือท่อเข้าตรงนี้ครับจะมีความสูงอยู่ที่ 1.07 เมตรฉะนั้นในส่วนของการขุดหลุมเนี่ยมันจะต้องมีการขุดเผื่อระยะไว้ด้วยเดี๋ยววิธีการขุดแล้วก็เผื่อระยะยังไงเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันอีกทีนึงครับครับนี่ก็จะเป็นการขุดหลุมเพื่อวางถังแซกของผมครับก็จะใช้การขุดกว้างอยู่ที่ 1.5 เมตรแล้วก็ยาว 1.5 เมตรนะครับเพราะว่าพื้นที่ค่อนข้างแคบในส่วนของความลึกก็จะอยู่ที่ 1.22 เมตรนะครับซึ่งก็คิดมาจากความสูงของถังแซกที่ผมอธิบายไปตอนแรก 1.07 เมตรแล้วก็ต้องเผื่อในเรื่องของการเทเลนอยู่5เซนติเมตรแล้วก็การเทคอนกรีตอีก10เซนติเมตรเป็น15เซนติเมตรนะครับบวกกับความสูงของพื้นถึงถังแซกของผม 1.07 เมตรก็จะเป็นทั้งหมด 1.22 เมตรนะครับก็จะมีการขุดทำเป็นลักษณะนี้นะครับในสเต็ปถัดไปก็จะมีการตีดินตรงนี้ให้แน่นนะครับแล้วก็จะเป็นเทลีนนะครับที่5เซนติเมตรแล้วก็เทคอนกรีตที่10เซนติเมตรครับแล้วก็ค่อยจะเอาถังแซกลงแล้วก็ต่อท่อครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีนึงในเรื่องของการต่อท่อนะครับว่าวิธีการเราจะเป็นยังไงบ้างครับก็อย่างที่ผมแจ้งไปก่อนหน้านี้ครับว่าผมไม่ได้มีการออกแบบในส่วนของตัวห้องน้ำชั้นบนตั้งแต่แรกครับเพราะว่าไม่งั้นผมก็ต้องมีการวางท่อตรงนี้ไปตรงจุดถังแซกก่อนหน้านี้แล้วช่วงที่มีการเทพื้นคอนกรีตนะครับแต่ว่าพอผมไม่ได้ทำอย่างนั้นปั๊บผมก็เลยต้องมีการมา DIY หรือว่าออกแบบให้มันสอดคล้องกับพื้นที่ครับก็คือต้องมีการต่อท่อลงมาจากชั้น2ครับโค้งลงมาแล้วก็เรียบไปตามผนังด้านข้างบ้านแล้วก็ไปห้องน้ำครับแล้วก็ไปที่ถังแซกซึ่งผมเองก็ได้มีการขุดหลุมแล้วก็ทำการเทลีนเทคอนกรีตไปแล้วครับตอนนี้ก็ถังลงแล้วนะครับในสเต็ปตัดไปก็คงมีการต่อท่อนะครับลงถังแซกนะครับแล้วก็ทำการกบนะครับตรงนี้ก็จะเป็นท่อชักโครกของชั้น2ครับผมก็จะต่อเรียบเคียงขนาดกับผนังของห้องน้ำชั้น1ลงมาเพื่อที่จะมาลงตรงถังแซกตรงจุดนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นท่อของห้องน้ำชั้น1ครับก็จะมาจอยกันที่ตรงนี้ครับก็ลงที่ถังแซกสิ่งที่ผมอยากจะบอกเพื่อนๆก็คือว่าในส่วนของข้อต่อนะครับตรงนี้ผมใช้ข้อต่อ4นิ้วของท่อน้ำไทยนะครับแต่ว่าในส่วนของท่อ PVC ท่อประปาตรงนี้ผมใช้ของตามือนะครับเมื่อมีการมาต่อประสานกันด้วยกาวครับมันค่อนข้างที่จะทำงานยากเพราะว่ามันคนละยี่ห้อกันนะครับแต่เนื่องจากว่าผมต้องการที่จะประหยัดค่าใช้จ่ายก็เลยต้องมีการเลือกยี่ห้อแตกต่างกันมาทำนะครับก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่าสิ่งที่น่าจะเป็นก็คือควรที่จะใช้ยี่ห้อเดียวกันนะครับอย่างถ้าตัวนี้เป็นของท่อน้ำไทยตัวท่อประปาตรงนี้ก็น่าจะเป็นท่อน้ำไทยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งมันจะทำให้การสวมการประกอบเนี่ยง่ายกว่านะครับอันนี้ผมก็ทำออกมาก็ค่อนข้างทำยากพอสมควรครับเพราะว่ามันคนละยี่ห้อแต่ถ้าดีที่สุดที่ผมเคยท
ทำมาก็คือก็น่าจะเป็นของ SCG นะครับแต่ค่อนข้างที่จะแพงหน่อยก็ไม่ได้มีค่าโฆษณาใดๆนะครับก็เพื่อนๆก็ลองไปทำการพิจารณาตรงจุดนี้ดูนะครับสำหรับท่อเดนขนาด2นิ้วที่เป็นท่อระบายน้ำทิ้งครับคือเราสามารถที่จะใช้ข้องอต่อที่90องศาได้เลยไม่จำเป็นต้องใช้45องศา2ตัวประกบกันนะครับเพราะว่าในส่วนของท่อเดนน้ำ2นิ้วเนี่ยจะไม่ค่อยมีการอุดตันในส่วนของน้ำสักเท่าไหร่นะครับก็จะมีการต่อเพื่อที่จะเข้าสู่ถังท่อระบายน้ำสาธารณะลักษณะนี้นะครับก็จะใช้ข้องอ90องศาได้เลยครับไม่มีปัญหาครับสำหรับตัวท่อน้ำดีของห้องน้ำครับผมก็จะใช้ท่อ4หุ่นหรือว่าท่อ 1/2 นิ้วนะครับที่เป็นมาตรฐานในการที่จะต่อเข้าในส่วนของห้องน้ำทั้งชั้น1แล้วก็ในส่วนของห้องน้ำชั้น2ตรงจุดนั้นครับซึ่งก็จะต่อท่อไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวก็จะมีการต่อผ่านปั๊มอีกทีหนึ่งหลังจากนี้นะครับครับตรงนี้ผมก็ได้ทำการต่อท่อชักโครกห้องน้ำชั้น2และชั้น1เสร็จเรียบร้อยแล้วครับตรงนี้ก็จะเป็นท่อชักโครก4นิ้วของห้องน้ำชั้น2ครับก็จะเรียบเคียงกับผนังห้องน้ำชั้น1มานะครับตรงนี้ก็จะเป็นท่อชักโครก4นิ้วของห้องน้ำชั้น1ครับก็จะต่อมาจอยกันตรงนี้แล้วก็จะมาเข้าถังแซกของผมที่วางไว้ข้างหลังตรงนี้ครับหลังจากนั้นก็จะมีท่อน้ำที่ผ่านการบำบัดเสร็จแล้วจากถังแซกก็จะต่อลงไปที่ตัวท่อสาธารณะของผมที่มีการทำไว้ก่อนหน้านี้นะครับและอีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของท่อห้องน้ำที่เป็นสำหรับอาบน้ำครับก็จะเป็นท่อ2นิ้วนะครับก็จะไล่เทียบเคียงมาเช่นเดียวกันจากห้องน้ำชั้น2นะครับก็จะไล่มาแล้วก็มาออกฝั่งนี้นะครับแต่ว่าจะไม่ผ่านถังแซกแล้วก็ในส่วนของการต่อของท่อ2นิ้วที่เป็นท่อน้ำเดนนะครับก็ผมก็จะมีการต่อมาตั้งแต่นู่นเลยครับเป็นท่อของซิงค์กับในบ้านนะครับแล้วก็จะมาท่อของเครื่องซักผ้านะครับก็จะต่อพ่วงกันมานะครับแล้วก็จะมาเป็นท่อของเนี่ยครับจุดของท่ออ่างล้างหน้านะครับตัวนี้ก็จะเป็นท่อสำหรับอาบน้ำของห้องน้ำชั้น1นะครับแล้วก็มาตรงท่อน้ำทิ้งของห้องน้ำชั้น2ครับซึ่งวิธีการของผมก็คือจะต่อออกมาข้างนอกแล้วก็มีท่อระบายเรียงเนี่ยพ่วงมาทั้งหมดเพื่อที่จะมาลงตัวท่อสาธารณะที่ผมวางไว้ซึ่งจะไม่ผ่านทางแซกนะครับก็จะออกมาเป็นทรงลักษณะนี้นะครับก็จะออกมาทรงอย่างนี้นะครับซึ่งจุดสำคัญในเรื่องของการต่อท่อตรงนี้ก็จะมี2ส่วนหลักๆก็คือตัวข้อต่อครับถ้าเป็นท่อชักโครก4นิ้วของห้องน้ำเนี่ยมันจะต้องใช้ข้อต่อ45องศา2ตัวเพื่อต่อกันให้ได้90องศาจะไม่ใช้ท่อ90องศาโดยเด็ดขาดเพราะว่ามันจะไหลไม่ค่อยสะดวกนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือจุดของการสโลปนะสโลปของถังของท่อนะครับจะต้องมีการวางสโลปทุกจุดเพื่อให้น้ำมันไหลได้สะดวกเพื่อที่จะมาลงตัวถังบำบัดแล้วก็ตัวท่อสาธารณะนะครับอีกตัวหนึ่งที่ผมลืมอธิบายไปก็คือในส่วนของถังแซกนะครับก็จะมีท่อชักโครกที่ลงมาใช่ไหมครับเพื่อผ่านการบำบัดแล้วก็จะออกมาเข้าท่อสาธารณะนะครับแต่ว่าในส่วนของตัวหนึ่งที่จะต้องมีด้วยก็คือตัวท่อแอร์เวนคือท่อระบายอากาศนะครับเราต้องต่อด้วยนะครับก็จะออกมาเป็นทรงสนี้ในสเต็ปถัดไปผมก็จะทำการนำดินทรายนะครับมากบตรงนี้ทั้งหมดแล้วก็จะทำการเทปูนโบกทับเพื่อให้สามารถที่จะทำงานได้สะดวกหลังจากนั้นนะครับก็เดี๋ยวผมจะอธิบายในสเต็ปถัดไปอีกทีหนึ่งครับสำหรับบ้านทรายนอร์ดิกของผมก็มีการทำห้องน้ำไปได้ประมาณ 80% แล้วนะครับก็ในเรื่องของการทำการวางถังแซกก็มีการทำเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ผมก็ได้มีการอธิบายในคลิปก่อนหน้านี้ไปแล้วนะครับก็ในครั้งนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการปูแผ่นกระเบื้องปิดด้านบนนะครับเพื่อให้เกิดความสวยงามนะครับก็ผมก็จะใช้แผ่นกระเบื้องที่เป็นลายคล้ายๆลายหมักฮอตนะครับมาปิดนะครับก็จะมีขนาดอยู่ที่40 คูณ 40 เซนติเมตรนะครับเป็นกระเบื้องดินเผานะครับก็ปิดแล้วก็เว้นในจุดที่เป็นฝาถังแซกไว้นะครับเพื่อที่จะให้เราทำการบำรุงรักษาได้ง่ายนะครับซึ่งตรงนี้ก็มีการทำเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับมาดูห้องน้ำชั้นล่างของบ้านนอร์ดิกของผมครับหลังจากเปิดก๊อกน้ำแล้วก็จะเห็นว่าน้ำในการไหลได้ดีใช่ไหมครับมาดูห้องน้ำชั้น2ของบ้านนอร์ดิกกันบ้างครับตอนแรกผมก็กังวลอยู่ครับว่าน้ำจะไหลขึ้นมาได้ไหมปรากฏว่าหลังจากเปิดก๊อกแล้วน้ำก็สามารถไหลออกมาได้แรงดีเช่นเดียวกันนะครับ
สำหรับปัญหาและอุปสรรคในขั้นตอนของการติดตั้งถังแทรกห้องน้ำของผมก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับข้อหนึ่งครับก็จะเป็นในเรื่องของการเลือกชนิดขนาดของท่อน้ำแล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของการต่อข้อต่อต่างๆในแต่ละจุดให้แน่นด้วยนะครับก็อย่างที่ผมได้อธิบายไปในคลิปนะครับว่าในส่วนของการเลือกชนิดของท่อน้ำเนี่ยควรที่จะเลือกเป็นยี่ห้อเดียวกันก็จะดีกว่านะครับแล้วก็ในเรื่องของข้อต่อเนี่ยก็พิจารณาในเรื่องของยี่ห้อด้วยนะครับซึ่งในส่วนของการต่อท่อน้ำประปาเนี่ยยิ่งมีท่อขนาดใหญ่เท่าไหร่ก็ยิ่งจะต่อยากเท่านั้นนะครับแล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของการต่อประสานด้วยกาวในแต่ละจุดนะครับซึ่งในส่วนของการต่อกับจุดข้อต่อเนี่ยจะต้องมีการดันให้สุดแล้วก็แน่นด้วยนะครับแล้วก็2ก็จะเป็นในเรื่องของขั้นตอนการนำถังแทรกลงในหลุมนะครับเราจะต้องให้ความระมัดระวังในเรื่องของการป้องกันถังแทรกเนี่ยมีการแตกร้าวด้วยนะครับโดยวิธีการก็คือเราจะต้องมีการเติมน้ำลงไปในถังแทรกอยู่เรื่อยๆในขณะที่เรามีการถมทรายหยาบลงไปนะครับซึ่งก็จะทำให้ถังมีการควบแน่นกับตัวทรายหยาบรอบนอกทำให้ถังเนี่ยเกิดการแน่นนะครับแล้วก็ป้องกันในเรื่องของถังที่จะมีการบิดงอแล้วก็แตกร้าวได้นะครับซึ่งวิธีการที่ผมใช้ก็คือทุกๆ30 เซนติเมตรผมก็จะมีการเติมน้ำลงไปในถังแซดนะครับแล้วก็จะมีการพรมน้ำรอบๆในส่วนของตัวทรายหยาบที่ผมมีการถมลงไปด้วยนะครับเพื่อความให้ดินมันแน่นแล้วก็ทำให้ถังเนี่ยไม่เกิดการบิดงอนะครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับการสร้างบ้านสไตล์นอร์ดิกด้วยตัวเองของผมในขั้นตอนของการติดตั้งถังแทรกห้องน้ำครับซึ่งก็ต้องบอกเพื่อนๆครับว่าก็ไม่ใช่งานที่ทำได้ง่ายเลยนะครับเพราะว่ามันก็ค่อนข้างที่ต้องใช้แรงพอสมควรอยู่ในเรื่องของการขุดดินแล้วก็ในเรื่องของการต่อท่อน้ำนะครับสำหรับขั้นตอนการทำปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นผมก็ได้มีการอธิบายในคลิปแล้วนะครับเพื่อนๆถ้าเกิดมีโอกาสได้ทำการติดตั้งถังแทรกด้วยตัวเองก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับก็ต้องขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและฟังคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับเจอกันในคลิปถัดไปก็จะเป็นในเรื่องราวของการทำเคาน์เตอร์ซิงค์ล้างรวมไปถึงการต่อปั๊มน้ำนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามต่อเนื่องเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันในคลิปถัดไปนะครับทุกความสำเร็จเริ่มต้นที่ก้าวแรกเสมอครับขอบคุณครับสวัสดีครับวันนี้ผมพามาดูการทำเคาน์เตอร์ซิงค์ของบ้านนอร์ดิกของผมจุดเคาน์เตอร์ซิงค์บ้านนอร์ดิกของผมจะเห็นว่าน้ำก็ไหลได้ดีเช่นกันครับ